สวัสดีครับคลิปนี้แนะนำโคมไฟในห้องนอนทรง Re-Dual Mode นะครับ Oval Night Light ตัวนี้นะเสียบกับไฟบ้านนะครับกินไฟต่ำนะตัวนี้แค่1วัตต์เท่านั้นเองนะครับ1วัตต์ก็คือน้อยมากตัวนี้จะทำงานใน2ลักษณะนะครับเวลาที่เราสั่งก็คือสั่งผ่านรีโมทก็ได้หรือว่าจะกดที่ปุ่มนี้ก็ได้นะครับเขาก็จะทำงานใน2ลักษณะแรกก็จะเป็นแสงสีขาวด้านหน้าอีกลักษณะหนึ่งก็จะเป็นแสงสีเหลืองด้านหลังส่องกับผนังนะครับเป็นการเปิดไฟนอนนั่นเองนะครับลักษณะการควบคุมก็คือจะมีรีโมทอินฟราเรดตัวนี้นะครับเราสามารถกดปุ่มเปิดปิดได้เลยนะครับตรงนี้นะแล้วก็จะมีโหมดให้เลือกโหมดถ้าเราเปิดเนี่ยก็จะสามารถเปลี่ยนโหมดได้นะครับกดโหมดก็จะเป็นโหมดไฟด้านหน้าหรือโหมดไฟด้านหลังจริงๆด้านหลังตรงนี้เป็นสีเหลืองอ่อนๆนวลๆนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูตอนปิดไฟนะแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนโหมดเป็นเปิดทั้งคู่ได้เลยนะครับคุณสามารถเปลี่ยนโหมดไปได้เรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นโหมดเปิดไฟคู่นะทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับแล้วก็เป็นการเปิดด้านหน้าอย่างเดียวแล้วก็เปิดด้านหลังอย่างเดียวกรณีที่ใกล้จะหลับแล้วอย่างเงี้ยครับสามารถตั้งเวลาได้นะครับตัวนี้ตั้งเวลาปิดหลังจาก10นาทีปิดหลังจาก30นาทีนะครับแล้วก็สามารถเพิ่มแสงได้ทั้ง2โหมดนะหลังจากที่คุณเปิดแล้วนะครับเปิดไฟด้านหน้าแล้วเปลี่ยนโหมดนะครับเป็นไฟด้านหน้าสามารถที่จะปรับเพิ่มแสงเนี่ยสุดแล้วลดแสงได้นะครับลดไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะลดไปเรื่อยๆอันนี้ดิมไปเรื่อยๆอันนี้สุดแล้ว8ระดับนะครับก็สามารถควบคุมได้ง่ายๆตามนี้เสียบไฟบ้านได้เลยนะครับตรงนี้ก็คือเขาจะทำงานทั้งคืนจนกว่าจะดับนะครับสเปคโคมไฟค่อนข้างออกแบบมาดีนะครับกินไฟต่ำมากแค่1วัตต์เท่านั้นเองนะครับลักษณะการใช้งานก็จะประมาณนี้ผมจะปิดนะครับแล้วก็เปิดนะเปลี่ยนโหมดนะครับเปลี่ยนโหมดเป็นด้านหลังอย่างเดียวสังเกตดูด้านหลังจะเห็นเป็นสีเหลืองๆนะแล้วก็เปิดด้านหน้ากับด้านหลังปิดด้านหลังนะครับแล้วก็ปิดด้านหน้าเปิดด้านหลังนะครับโหมดเขาจะมีอยู่ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าคุณเปิดก็จะสามารถปรับเพิ่มแสงได้นะครับเนี่ยเพิ่มทั้งหมด8ระดับนะครับอันนี้คือสว่างสุดนะสุดแล้วเขาก็จะกระพริบทีนึงคือสุดแล้วนะครับถ้าเกิดว่าลดแสงก็เขาจะลดหลีลง8ระดับเช่นเดียวกันนี่คือสุดแล้วนะครับกรณีที่คุณต้องการที่จะเปลี่ยนโหมดก็เปิดแสงด้านหลังแบบนี้ก็ได้สามารถที่จะเพิ่มแสงเข้มเนี่ยอันนี้คือเปิดด้านหลังแล้วก็เข้มให้ส่องผนังดูสีเหลืองและเลื่อนนวลๆแบบนี้จะได้หลับสบายนะครับถือว่าใช้งานง่ายนะแล้วก็ตั้งเวลาได้ถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้ดับสนิทหลังจาก10นาทีก็กดทีหนึ่งนะครับหรือต้องการให้ดับสนิทหลังจาก30นาทีไฟดับเลยอันนี้ก็กดทีหนึ่งเขาก็จะกระพริบนะครับเป็นบอกว่าตั้งเวลาแล้วนะการใช้งานก็มีเท่านี้รีโมทใช้งานง่ายๆเลยนะครับตัวนี้ใส่แบตเตอรี่นะด้านหลังเป็นแบตเตอรี่2032นะครับก็ถือว่าโอเคเอามาแนะนำใช้งานได้ง่ายดีเป็นไฟสำหรับห้องนอนเป็นโคมไฟผนังนะครับตัวนี้ก็เสียบไฟบ้านได้เลยตัวโคมไฟเป็น2ขาแบนนะครับนี่นะสามารถที่จะเสียบได้ง่ายๆเสียบด้านไหนก็ได้สลับขั้วก็ได้พอเสียบปุ๊บก็กดเปิดได้เลยเปิดได้ทั้งตรงนี้ปิดได้ทั้งตรงนี้เนี่ยครับกดตรงนี้ก็ได้เขาจะจำเมมโมรีล่าสุดนะว่าเราเปิดแบบไหนเอาไว้พอกดที่ปุ่มตรงเนี้ยเขาก็จะเปิดโหมดล่าสุดที่เราเปิดเอาไว้แล้วเราก็เปลี่ยนโหมดด้วยรีโมทอีกทีนึงนะครับถ้าเกิดว่าต้องการเปลี่ยนโหมดก็กดที่ตรงนี้นะครับลองทดสอบระยะไกลให้ชมนะครับสมมุติว่าคุณเปิดไว้ระยะไกลแบบนี้นะจากนั้นก็สามารถควบคุมได้ด้วยรีโมทนะครับผมจะถือรีโมทแบบนี้สามารถปิดได้เลยเปิดนะครับแล้วก็เปลี่ยนโหมดเปิดด้านหน้าอย่างเดียวเปิดด้านหลังอย่างเดียวนะครับแล้วก็เปิดด้านหน้าด้านหลังปิดด้านหลังเปิดด้านหน้าอย่างเดียวเปิดด้านหลังเนี่ยครับเขาจะวนไปแบบนี้นะสามารถที่จะเพิ่มแสงได้กรณีที่คุณรู้สึกว่าอยากได้ความสว่างที่ผนังเยอะขึ้นนะครับอันนี้สุดแล้วเนี่ยครับสุดแล้วแสงก็จะเป็นเรื่อยๆแบบนี้นะสามารถลดแสงได้นะครับถ้าเกิดคุณส่องชิดกับผนังเนี่ยแสงมันจะสว่างกว่านี้อีกนิดนึงเนื่องจากว่าตรงเนี้ยเขาส่องไปด้านหลังไม่มีผนังนะครับเป็นไอเดียสำหรับคนที่กำลังมองหาโคมไฟเอาไว้ในห้องนอนเพื่อเพิ่มสุนทรียภาพนะครับตัวนี้ถือว่าไม่สว่างมากนะถือว่าทำออกมาได้ดีกรณีที่คุณต้องการให้มีไฟขาวๆที่ผนังแล้วก็มีความส่องสว่างทำให้รู้สึกว่าไม่น่ากลัวแล้วก็สามารถที่จะนอนหลับได้สบายใจดีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าต้องการความสว่างก็เปิดแบบนี้เลยนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนโหมดให้ก็สว่างแบบนี้นะครับยังไม่ใช่ไฟเพดานยังไม่ใช่ไฟในห้องเป็นแค่โคมไฟผนังนะครับก็ถือว่าเอามาแนะนำกันถ้าเกิดท่านใดสนใจตรงนี้ก็ลองกดเข้าไปดูใต้คลิปได้ผมใส่ลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะครับขายในราคาอยู่ที่ไม่แพงประมาณ130 บาทเท่านั้นเองนะครับ